ฟุตบอลโลกกับการเมืองแยกไม่ขาดปฏิเสธวีซ่าอิหร่านตรวจเข้มบางประเทศนี่คือเกมกีฬาหรืออีกเวทีหนึ่งของความขัดแย้งสวัสดีค่ะการแข่งขันฟุตบอลโลกควรแยกออกจากการเมืองแต่ในความเป็นจริงอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำแบบนั้นได้เรามาดูความเกี่ยวพันของการเมืองกับการแข่งขันฟุตบอลโลกทั้งในอดีตและปัจจุบันกันค่ะฟุตบอลได้รับการขนานนามว่าเป็น The Beautiful Game หรือว่าเกมที่สวยงามด้วยหลากหลายเหตุผลนะคะทั้งเพราะความเรียบง่ายในการเล่นขอเพียงมีลูกบอล1ลูกแล้วก็พื้นที่ที่พอจะวิ่งได้ก็เล่นได้แล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆแต่อย่างใดทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในแง่ของเกมการเล่นค่ะการวางแผนการเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับการเคลื่อนไหวของนักกีฬาที่สะท้อนให้เห็นทีมเวิร์กและแสดงให้เห็นทักษะและชั้นเชิงส่วนบุคคลทำให้เกิดภาพที่สวยงามน่าติดตามสำหรับการแข่งขันไม่สามารถคาดเดาผลการแข่งขันได้เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทีมที่เป็นต่อไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปและทีมรองบ่อนก็อาจจะพลิกมาชนะได้ทำให้ฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีความน่าตื่นเต้นอยู่ในตัวฟุตบอลเป็นภาษาสากลค่ะที่ไม่มีกำแพงด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือพรมแดนมาขวางกันพูดต่างภาษากันก็เข้าใจกันได้นะคะและบรรยากาศดีๆที่หลอมรวมคนทั้งโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกันนี้เห็นได้จากการร่วมกันเชียร์กันอย่างสนุกสนานของแฟนบอลจากทั่วโลกฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีคนดูมากที่สุดในโลกค่ะเปเล่นักเตะระดับตำนานชาวบราซิลเป็นคนที่ทำให้คำว่า Beautiful Game ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะเขาตั้งชื่อหนังสืออัตชีวประวัติของเขาในปี 1977 ว่า My Life and the Beautiful Game ค่ะมาดูกฎเกณฑ์ของฟีฟ่ากันบ้างฟีฟ่าหรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติก่อตั้งขึ้นในปี 1904 สำนักงานใหญ่อยู่ที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์กฎว่าด้วยความเป็นกลางทางการเมืองของฟีฟ่ามีอยู่ในธรรมนูญและระเบียบจริยธรรมขององค์กรหลักการก็คือฟีฟ่าจะคงความเป็นกลางในเรื่องการเมืองและศาสนาทั้งนี้ก็เพื่อให้ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองรัฐบาลหรือกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองต่างๆแม้ว่าฟีฟ่าจะประกาศความเป็นกลางทางการเมืองแต่ในธรรมนูญของฟีฟ่าก็ยังระบุถึงการเคารพสิทธิมนุษยชนและการต่อต้านการเลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้นฟีฟ่าก็อาจจะสนับสนุนหรือว่าอนุญาตให้มีการรณรงค์ในประเด็นที่องค์กรเห็นว่าเกี่ยวข้องกับการเคารพสิทธิมนุษยชนฟีฟ่าห้ามรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงการบริหารงานของสมาคมฟุตบอลแห่งชาติฟีฟ่าไม่ให้มีการแสดงข้อความทางการเมืองศาสนาหรืออุดมการณ์บนเสื้อแข่งขันปลอกแขนกัปตันและอุปกรณ์การแข่งขันนะคะฟีฟ่าไม่ให้กองเชียร์ใช้ท่าทางข้อความวัตถุหรือสิ่งอื่นใดเพื่อส่งต่อข้อความที่ไม่เหมาะสมกับการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะข้อความที่มีลักษณะทางการเมืองอุดมการณ์ศาสนาหรือมีลักษณะที่ดูหมิ่นเหยียดหยามหากมีการฝ่าฝืนฟีฟ่าก็จะมีการลงโทษรัฐบาลสมาคมฟุตบอลสโมสรนักเตะหรือว่าแฟนบอลนะคะกฎเกณฑ์ในสนามอาจจะชัดเจนแต่ว่าการดำเนินงานของฟีฟ่าเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เป็นกลางทางการเมืองค่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการทำงานของฟีฟ่ามีมิติของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอเช่นการเลือกประเทศเจ้าภาพฟุตบอลโลกการตอบสนองต่อสงครามแล้วก็มาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศหรือว่าการแสดงจุดยืนเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติการเลือกปฏิบัติและสิทธิมนุษยชนทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่สามารถตีความทางการเมืองได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะเสียงวิจารณ์เกิดขึ้นก็เพราะการวางตัวของผู้บริหารฟีฟ่าประธานฟีฟ่าจานี่อินฟันติโนดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี 2016 เป็นชาวสวิสนะคะมักจะกล่าวว่าการเมืองไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลและฟุตบอลไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่ตัวเขาถูกวิจารณ์ว่าไปยุ่งกับการเมืองค่ะอย่างเช่นว่าเขาดูใกล้ชิดสนิทสนมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงก่อนที่สหรัฐจะจัดการแข่งขันบอลโลกโดยอินฟันติโนกล่าวสนับสนุนนโยบายของทรัมป์อย่างเปิดเผยสนับสนุนทรัมป์ว่าควรได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพแล้วก็มีการมอบรางวัลใหม่แกะกล่อง ฟ
FIFA Peace Prize ให้กับทรัมป์ด้วย Fair Square องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในกรุงลอนดอนนะคะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อคณะกรรมการจริยธรรมของฟีฟ่าเมื่อเดือนธันวาคมปี 2025 โดยขอให้มีการสอบสวนค่ะว่าการกระทำของอินฟันติโนสอดคล้องกับข้อกำหนดเรื่องความเป็นกลางทางการเมืองของฟีฟ่าหรือไม่นอกจากนี้อินฟันติโนยังถูกวิจารณ์ว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้สนับสนุนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่อินฟันติโนต้องมีปฏิสัมพันธ์กับทุกประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็นเจ้าภาพบอลโลกแต่คนที่เห็นต่างก็มองว่าใกล้ชิดเกินพอดีเกินขอบเขตของความร่วมมือระหว่างองค์กรฟีฟ่ากับประเทศเจ้าภาพบอลโลกดูแล้วเป็นการช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศเจ้าภาพให้ดูดีขึ้นมากกว่าหลากหลายมุมมองนะคะเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้เรามาดูการเมืองโลกที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลโลก 2026 กันบ้างค่ะบอลโลกครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามระหว่างสหรัฐหนึ่งในเจ้าภาพร่วมกับอิหร่านจากเดิมที่ทีมชาติอิหร่านต้องตั้งแคมป์ฝึกซ้อมที่ทูซอนอาริโซนาแต่เพราะเจอปัญหาการออกวีซ่าของสหรัฐก็เลยต้องทำให้ย้ายแคมป์ไปที่ติฮวานาเม็กซิโกไม่ใช่เฉพาะทีมอิหร่านเท่านั้นที่เจอปัญหาวีซ่านะคะแต่เพราะนโยบายตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐทำให้กรรมการจากโซมาเลียแล้วก็แฟนบอลจากบางประเทศก็เข้าสหรัฐไม่ได้ค่ะสำหรับทีมอิหร่านเวลาจะแข่งก็บินเข้าสหรัฐแล้วพอแข่งเสร็จก็ต้องบินออกทันทีเลยนะคะทำให้นักบอลเสียเปรียบทีมอื่นอย่างมากที่มีเวลาพักแล้วก็ปรับตัวมากกว่านอกจากนี้สหรัฐไม่ยอมออกวีซ่าให้กับบรรดาสตาฟของทีมอิหร่านจำนวนหนึ่งด้วยทำให้เดินทางเข้าสหรัฐกับนักเตะไม่ได้หัวหน้าโค้ชของทีมอิหร่านค่ะอามีกาเลโนอีบอกนะคะว่าทีมชาติอิหร่านเป็นทีมที่ถูกกดขี่มากที่สุดแล้วในบอลโลกครั้งนี้สหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านเรียกร้องให้ฟีฟ่ารักษาหลักความเป็นกลางความยุติธรรมและยึดระเบียบปฏิบัติอินฟันติโนก็บอกว่าเราไม่สามารถสั่งการรัฐบาลของประเทศต่างๆได้ว่าด้วยนโยบายคนเข้าเมืองเราเป็นองค์กรกีฬาและพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าหากเกิดการเจรจาสันติภาพระหว่างสหรัฐแล้วก็อิหร่านดำเนินไปได้ด้วยดีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการออกวีซ่าให้ทีมอิหร่านก็ได้นะคะต่อมาในการลงแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสหรัฐอนุญาตให้ทีมอิหร่านเข้าสหรัฐ2 วันก่อนแข่งจากเดิมที่เข้าได้แค่1 วันก่อนแข่งแต่ก็ต้องเดินทางออกจากสหรัฐในวันที่แข่งเสร็จเหมือนเดิมปัจจุบันค่ะสหรัฐกับอิหร่านไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการมีการตัดสัมพันธ์หลังเกิดวิกฤตจับตัวประกันสถานทูตสหรัฐที่เตหะรานเมื่อปี 1979 แต่ว่าทั้งคู่เคยเจอกันในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะในปี 1998 ที่ฝรั่งเศสในรอบแบ่งกลุ่มค่ะซึ่งแน่นอนว่ามีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนามีการจัดพิธีเชิงสัญลักษณ์ก่อนแข่งด้วยเช่นนักเตะทั้ง2 ทีมมอบดอกไม้และของที่ระลึกให้กันมีการถ่ายภาพร่วมกันในนัดนั้นอิหร่านชนะ2-1นะคะเป็นการชนะครั้งแรกของอิหร่านในประวัติศาสตร์เวิลด์คัพของประเทศส่วนสหรัฐตกรอบค่ะฟุตบอลโลกปี 2022 2 ทีมนี้ก็เจอกันอีกที่กาตาร์ในรอบแบ่งกลุ่มไม่กี่วันก่อนแข่งสหพันธ์ฟุตบอลสหรัฐโพสต์ภาพคะแนนของกลุ่มในโซเชียลมีเดียนะคะแต่มีการปรับเปลี่ยนธงชาติอิหร่านบางส่วนสหพันธ์ฟุตบอลสหรัฐอธิบายว่าต้องการสนับสนุนผู้หญิงในอิหร่านที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนท่ามกลางการประท้วงการเสียชีวิตของมาซาอามินีในอิหร่านสหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านไม่พอใจอย่างยิ่งเรียกร้องให้ฟีฟ่าลงโทษทีมสหรัฐในที่สุดค่ะสหพันธ์ฟุตบอลสหรัฐยอมลบโพสต์แล้วก็ใช้ธงชาติทางการของอิหร่านสหรัฐชนะ 1-0 อิหร่านตกรอบนะคะแน่นอนที่สุดว่ามีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพราะว่ามีทั้งกลุ่มประท้วงแล้วก็กลุ่มสนับสนุนทีมอิหร่านจากเหตุการณ์ภายในประเทศค่ะมาดูบอลโลกกับการเมืองในอดีตกันบ้างนะคะฟีฟ่าจัดการแข่งขันบอลโลกครั้งแรกในปี 1930 ที่อุรุกวัยต่อมาปี 1934 จัดที่อิตาลีค่ะผู้นำเผด็จการเบนิโต มุสโสลินีใช้เวิลด์คัพในการแสดงความยิ่งใหญ่ของระบอบฟาสซิสต์
อย่างเช่นว่านักเตะอิตาเลียนจะต้องทำความเคารพแบบฟาสซิสต์ในสนามบอลโลกปี 1938 จัดที่ฝรั่งเศสออสเตรียต้องถอนตัวเพราะว่าถูกนาซีเยอรมันผนวกไปตอนนั้นใกล้จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วมีการจัด World Cup อีกครั้งก็ในปี 1950 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะโดยฟีฟ่าแบนเยอรมนีกับญี่ปุ่นแต่ว่าต่อมามีการยกเลิกการแบนค่ะเยอรมนีตะวันตกผ่านเข้ารอบบอลโลกในปี 1954 ส่วนญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบในปี 1998 ในปี 1958 ค่ะอินโดนีเซียอียิปต์และซูดานปฏิเสธที่จะลงแข่งขันกับอิสราเอลในรอบคัดเลือกพอฟีฟ่าปฏิเสธที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับข้อคัดค้านของพวกเขาทั้ง 3 ประเทศก็เลยถอนตัวออกจากการแข่งขันไปเลยนะคะแอฟริกาใต้บ้างภายใต้ระบบการแบ่งแยกสีผิวแอฟริกาใต้ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันของฟีฟ่าในปี 1961 มีการยกเลิกการแบนในปี 1992 ค่ะปี 1974 สหภาพโซเวียตปฏิเสธที่จะแข่งกับชิลีที่ซานติอาโกเพราะว่าไม่ต้องการลงแข่งในสนามที่โยงกับการจับกุมและกดขี่ทางการเมืองของระบอบเผด็จการออกุสโต ปิโนเช่ฟุตบอลโลกปี 1978 อาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพรัฐบาลเผด็จการทหารอันโหดร้ายของพลเอกคอเก ราฟาเอล วิเดลาใช้การแข่งขันฟุตบอลโลกเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อโดยพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้นานาชาติเห็นว่าอาร์เจนตินาเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมีอารยธรรมมีเสถียรภาพทั้งที่มีการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอย่างรุนแรงยูโกสลาเวียค่ะถูกตัดสิทธิ์ในปี 1994 อันเนื่องมาจากสงครามในคาบสมุทรบอลข่านนับตั้งแต่การรุกรานยูเครนในปี 2022 รัสเซียถูกระงับสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติฟีฟ่าแบนแอฟริกาใต้และยูโกสลาเวียตามมติของสหประชาชาตินะคะที่เรียกร้องให้องค์กรต่างๆตัดสัมพันธ์กับ 2 ประเทศนี้รวมถึงด้านกีฬาด้วยในกรณีของรัสเซียคงไม่มีมติ UN ออกมานะคะเพราะว่ารัสเซียมีอำนาจวีโต้แต่ว่าฟีฟ่าก็เดินหน้าประกาศแบนรัสเซียเพราะว่าโดนกดดันจากหลายชาติยุโรปค่ะที่ไม่ยอมแข่งกับรัสเซียทีนี้ก็เกิดคำถามนะคะว่าฟีฟ่าตัดสิทธิ์รัสเซียจากการแข่งขันเนื่องจากโจมตียูเครนแต่ทำไมไม่ตัดสิทธิ์ประเทศที่โจมตีประเทศอื่นอย่างสหรัฐหรืออิสราเอลบ้างฟีฟ่าก็มักจะอ้างนะคะว่าการตัดสินใจแต่ละครั้งต้องพิจารณาตามบริบทเฉพาะของแต่ละกรณีโดยอาศัยข้อบังคับและอำนาจฉุกเฉินที่ฟีฟ่ามีอยู่แต่ฝ่ายวิจารณ์ก็มองว่านั่นทำให้การตัดสินใจของฟีฟ่ามีลักษณะเลือกปฏิบัติและได้รับอิทธิพลจากการเมืองระหว่างประเทศแม้ว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกจะถูกแวดล้อมไปด้วยบริบทการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่การรักษาสปิริตของการแข่งขันกีฬาความยุติธรรมและการเคารพซึ่งกันและกันยังคงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะทำให้ฟุตบอลยังคงเป็น The Beautiful Game ที่สร้างแรงบันดาลใจและเชื่อมคนทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ